วันนี้ผมมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ตลาด Digital Asset นะฮะที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสมัครเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลด Asset ต่างๆมาช่วยงานของเราได้ประหยัดเวลาของเราได้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือเว็บไซต์ PickBase.com นะครับซึ่งเว็บไซต์เนี้ยนะครับผมมีแอสเซทหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นพวกกราฟิกภาพนิ่งนะฮะเพลงคลิปวิดีโอต่างๆฟุตเทจนะฮะแล้วก็พวกไตเติลหรือว่าคือเยอะจริงๆเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะฮะอันนี้คือหน้าตาเว็บไซต์ของเขานะฮะก็จะเห็นว่ามีcategory เนี่ยมีทั้งเทมเพลต PNG Image Background Illustration นะฮะPowerPoint ยังมีเลยนะ Word Excel Video Sound Effect Music แล้วก็พวกที่เป็นโมเดล 3D อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พวก e-commerce เว็บไซต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูเทมเพลตของพวกวิดีโอแล้วก็ออดิโอดีกว่านะครับตรงนี้นะฮะที่ส่วนใหญ่เราจะใช้งานกันนะฮะทีนี้เรามาลองดูพวกAfter Effects Template นะฮะเอาลองดูคร่าวๆสักหนึ่งชุดแล้วกันแล้วค่อยไปดูของ Premiere Pro ว่าใช้งานยังไงนะครับไปโหลดสัก1โปรเจกต์ของ After Effects มาเปิดดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแล้วก็ปรับแต่งอะไรได้บ้างหน้านี้คือหน้าดาวน์โหลดของเขานะหน้าดาวน์โหลดของเขาก็จะมีบอกครับว่าขนาดไฟล์เนี่ยเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็สร้างเมื่อไหร่นั่นเองนะแล้วก็มิวสิกเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมอิมเมจใช้ได้ไหมนะฟอนต์สามารถใช้ได้ไหมก็จะมีเงื่อนไขตรงนี้สามารถที่จะอ่านได้นะครับโอเคทีนี้ผมก็จะทำการกดดาวน์โหลดเลยดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็แตกไฟล์ไปเรียบร้อยก็จะเปิดนะตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมี2เวอร์ชันนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนทำเขาแยกทำออกมาเป็นเวอร์ชันไหนนะฮะก็เดี๋ยวผมเปิดเป็นเวอร์ชันตัวนี้แล้วกันโอเคหลังจากเปิดแล้วเนี่ยครับก็จะเห็นว่ามันไม่ขึ้นอะไรเนอะเพราะว่าซอสไฟล์เนี่ยมันหายไปนะทีนี้ไม่ต้องกังวลนะครับไอ้ไหนซอสไฟล์ที่หายไปเราสามารถที่จะรีเพลย์เข้ามาได้นะฮะเรามาดูในส่วนของโปรเจกต์แต่ละตัวนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นว่าแบบมันมีคอมเนอะเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับนะแล้วกดเข้าไปก่อนนะฮะแล้วเราก็ทำการเปิดไปเรื่อยๆตรงไหนที่มันขาดนะฮะสามารถที่จะรีลิงก์มันได้อย่างเช่นตรงนี้นะฮะผมจะไปเปิดหาดูว่ามันอยู่ตรงไหนของโปรเจกต์นะอยู่ตรงนี้นะฮะผมจะทำการรีโหลดนะครับผมโอเคผมจะทำการรีเพลย์ไฟล์นะที่มันหายไปนะแล้วก็ดูชื่อว่าชื่อไหนมันเรียกไฟล์ชื่อไหนครับแล้วก็กดไปนะครับนี่ประมาณนี้โอเคผม import เข้ามาเรียบร้อยก็ได้แล้วนะอันไหนที่มันหายแล้วก็ไปรีเพลย์กับอยู่ในโฟลเดอร์นั่นแหละโปรเจกต์นะฮะทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนไอ้พวก text อะไรพวกนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ให้เราเข้าไปเปลี่ยนใน text box 1นะฮะนี่พวกนี้นะครับเข้าไปเลยเจาะเข้าไปเลยนะครับผมทีนี้เราก็สามารถที่จะใส่โลโก้นะฮะรูปเราหรือว่าจะเป็น text เดี๋ยวผมใส่โลโก้ของผมเองดีกว่าผมว่าใส่โลโก้ไว้อย่างนี้เลยวางไว้พับนะฮะเป็นลักษณะนี้ปิด2ตัวนี้ไปเอาแต่โลโก้ผมขึ้นมาแล้วลองไปดูคอมว่าข้างนอกเป็นยังไงนี่ได้แล้วนะครับโอ้โหใช้งานง่ายมากนะเขาจะเป็นลายเส้นอย่างนี้หรือว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันจริงๆใครมีโลโก้นะแล้วก็ใส่ได้เลยแล้วก็เจาะพื้นใส่เอาไว้นะครับแบบนี้ลองดูผลลัพธ์ข้างนอกเป็นยังไงนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะอันนี้คือเราเปลี่ยนแค่ซีนเดียวนะซีนที่2เราสามารถที่จะเพิ่มได้คือเท่ากับว่าเราสามารถเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยตรงนี้นะซีนที่2เราก็แค่ไปจริงๆเรารู้แล้วว่ามันอยู่คอมไหนนะฮะเราก็แค่ไปเปิดในส่วนของโปรเจกต์ไฟล์แล้วเราก็เลือก text 2ได้เลยนี่ text 2อยู่อันนี้โอเคทีนี้ผมจะพิมพ์ใหม่ๆว่าโอเคทีนี้มาดูผลลัพธ์ข้างนอกนี่แล้วก็เปลี่ยนแล้วนะถ้าใครสนใจจะใส่โลโก้ก็ใส่ได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง Export ดูสัก1ตัวนะตรงนี้ผมก็จะปิดตาไปไม่ใช้นะครับและนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เรนเดอร์มาแล้วนะครับก็สวยงามเลยนะใช้งานได้เลยแล้วก็โอ้โหเอฟเฟกต์แต่การตามากแล้วก็ถ้าสร้างเองนี่นานนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะใส่โลโก้หรือใส่เทคอะไรของเราแล้วแต่เราได้เลยนะครับแล้วก็เลือกเรนเดอร์เฉพาะบางส่วนเข้ามาได้ไปดูของโปรเจกต์ Premiere Pro กันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะอันนี้ผมก็ลองเลือกโปรเจกต์นี้มาดูแล้วกันนะฮะเป็นสไลด์เทมเพลตที่แบบเป็นไดนามิกนะฮะโอเคผมจะทำการกดโหลดเลยหลังจากโหลดมาเรียบร้อยนะครับก็จะได้โปรเจกต์ไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์รวมมาเลยครับทำการ Open นะฮะทีนี้เราก็คือถ้าใช้เวอร์ชั่นใหม่กว่านะมันก็จะถามลักษณะนี้เนาะก็ทำการเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับหรือว่าเติมเลข1เข้าไปตามที่เขาแนะนำมาให้นะในนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับผมใช้ชื่อเดิมเลยโอ้โหหนักอยู่เหมือนกันนะไฟล์ตัวโปรเจกต์นี่ก็ถือว่าหนักเหมือนกันน่าจะ
ใช้อะไรเข้าไปเยอะนะอ๋อมีไฟล์เพลงมาให้ด้วยมีไฟล์เพลงมาให้ด้วยเดี๋ยวผมขอมิวไว้ก่อนเดี๋ยวเสียงมันดังนะโอเคมาอันส่วนแรกนะครับน่าจะเป็นรูปภาพนะอ๋อเป็นรูปภาพลักษณะนี้แล้วก็เทคนะฮะเทคก็คือคำพูดเราโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูแล้วกัน pickbase นะครับ .com เนี่ยคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนแต่ละส่วนได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะรีเพสรูปเข้าไปได้ด้วยอันนี้ที่ผมคลิกไปนี่ก็คือน่าจะเป็นอันนี้คือรูปนะครับผมรูปเราสามารถที่จะไปหารูปของเราเองก็ได้นะฮะไปเปลี่ยนรูปรีเพสรูปเข้าไปเลยเดี๋ยวผมจะลองเซิร์ชรูปนะฮะจากดาวน์โหลดจากของเขานี่แหละนะฮะแล้วเอามาใส่เป็นรูปนี้แล้วกันกดดาวน์โหลดโอเคทีนี้ได้รูปแล้วเราจะเอารูปเข้ามายังไงนะฮะก็ง่ายๆครับผมแดดเข้ามาเลยก็ได้แล้วก็ไปรีเพสกับของเดิมนะฮะเช่นลักษณะนี้นะคลิกที่รูปทั้ง2รูปนะที่เราจะเปลี่ยนนะแล้วก็กดอัลติเนตค้างนะครับแล้วก็ลากเอามาวางแปะโพะเข้าไปเรียบร้อยนะแล้วก็ลองดูว่าสเกลเนี่ยมันถูกต้องไหมมันลองขยายดูนะทีนี้ผมเอาประมาณนี้เปลี่ยนนะครับเห็นไหมเอ่ยจากนั้นผมก็ทำการกด Export ออกมาเฉพาะที่ผมต้องการเพลงผมไม่ได้ออกมานะผมเอาแค่สัดส่วนที่ผมต้องการอย่างเดียวแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ preset เมื่อกี้นี้นะฮะ template นะฮะคือผมแค่ทำการเปลี่ยนฟอนต์นะฮะแล้วก็เปลี่ยนรูปนิดนึงก็คือรูปโหลดมาจากเว็บเขานั่นแหละครับก็สวยงามเลยจริงๆแล้วเราสามารถ edit ได้เยอะกว่านี้แล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่รูปอะไรนะฮะใส่สียังไงเอาตัวหนังสือตัวไหนออกตัวหนังสือตัวไหนอยู่นะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะไปปรับแต่งยังไงเนอะนี้ผมก็ทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่ามันสามารถเอามาใช้งานได้จริงๆนอกจาก After Effects แล้วก็ Premiere Pro เนี่ยก็ยังมีพวก Cinema 4D หรือ Apple Motion นะฮะหรือว่า Eduart นะครับผม Video Studio อันนี้น่าจะเป็นโปรแกรมตัดต่ออีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผมแล้วก็มี Music ด้วยฮะมี Sound Effect นะฮะทีนี้มาถึงตอนท้ายนะครับผมว่าเราอยากจะใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงแล้วมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะฮะถ้าทุกคนนะฮะสนใจนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนสมัครได้เลยตอนนี้นะฮะก็กดลิงก์ด้านล่างของผมนี่นะครับผมจะมีลิงก์ไว้ให้นะก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวฟรีทดลองใช้ก่อนได้7วันนะสามารถดาวน์โหลดได้ทุกอันเลยนะฮะ7วันเองนะหรือถ้าใครสนใจนะก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับเป็นรายปีเป็นพรีเมียมไปรายปีเนี่ยไม่ได้แพงเลยบางทีเขามีลดราคาด้วยนะเว็บนี้มีความแตกต่างอย่างหนึ่งไม่เหมือนเว็บอื่นข้อดีของ Pickbase เนี่ยคือมีความเป็นเอเชียสูงนะฮะก็คือเวลารูปสต็อกหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เราต้องการมีความเป็นเอเชียเนี่ยต้องมาใช้เว็บนี้นะครับผมเพราะเว็บนี้เขามีเยอะมากใครสนใจอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับผมกดสมัครได้เลยฟรี7วันนะครับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ